วันนี้เรา2 คนมาอยู่ที่ภูค้อนะครับภูค้อที่นาแห้วครับจังหวัดเลยนี่ครับวันนี้พาคุณนายวันมาลุยครับผมที่ภูค้อครับจังหวัดเลยนาแห้วครับนาแห้วเข้าสู่ความเบิ้งว้างนะครับเมื่อกี้ครับโอ้โหดูครับฮะยังไงล่ะว้าวไปครับไปเลยครับไปเลยนี่ฝนยังปลายเบาๆนะครับฝนก็มาเรื่อยๆมันก็จะมาเหมือนกันเอ้าโอ้ Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.ครับ ดีค่ะ เป็นไงบ้างครับคุณนายวัน ดีนะคะเที่ยวหน้าฝน นี่ฝนยังตกเลยครับ เขียวสดชื่น เมื่อคืนเรามาถึงตอนตี 4นะครับออกจากประชุมก็3 ทุ่มใช่ไหม3 ทุ่ม4 ทุ่ม ใช่4 ทุ่มค่ะ มีคนอ้วกด้วยนะครับ หลับมาตลอดทาง มีคนอ้วกด้วย อ้วกแตกอีก ที่นี่ก็ภูค้อครับที่นาแห้วนะครับบรรยากาศที่ทุกคนเห็นก็นี่ครับหน้าฝนครับกลางสิงหาฝนโปรยพอดีมาช่วงที่พายุเข้าพอดีนะครับเขียว ดีไปอีก ธรรมชาติแบบเขียวมากสดชื่นหมอกก็จางๆนะเพราะว่าฝนตกนะครับ มาถึงก็ได้กาแฟดิบฟรีนะคะ ต
รั่ง เขามีให้อะไรบ้างมีโอวัลตินมีกาแฟให้กินนะครับ ฝรั่งอีกนะคะ ฝรั่งด้วย อืม แล้วเขาจะเลี้ยงข้าวเช้าด้วยวันนี้เขาบอก มันดีนะคะมันดี มี2 คนนี้นะครับที่นี่ มาถูก เรา จังหวะ เหมาลานเลยเยี่ยมเลย แต่ว่าจะมีคนขึ้นมากางเต็นท์ด้วย น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับ อยากให้ลองเปลี่ยน เปลี่ยนเลย ช่วงเวลานะคะ จากที่มาดูหมอกแล้วก็ลองเปลี่ยนมาดูฝ ฝนนี่ดูฝนดี จะได้เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่ง มันก็สร้างสีสันใหม่ๆนะคะ ถ้ามาเป็นหมอกก็จะไม่เห็นภูเขาเขียวๆนะคะ อืม ค่ะ นี่ จะไปมาหลายที่แล้วก็ยังไม่เจอหมอกนะคะ ที่นี่ก็มีโฮมสเตย์ด้วยครับมีบ้านพักให้ด้วยนะครับ มีทุกอย่างครบเลย แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องติดต่อราคาดูนะดีไหมน่าสนใจครับ อยู่ดีนะคะมานั่งอีแท็กมาชิวๆ นี่ เรื่ เจ อย แจ็คไปด้วยแจ็คก็700เองครับ ๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ฝนตกครับไปแล้วครับ ค่ะ โอเคครับ บ๊ายบาย